นี่คือคลิปที่ถ่ายด้วยฝีมือเฟิร์นกับ GoPro Hero 7 ครับแล้วอยู่กับกล้องตัวใหม่ล่าสุดของ GoPro นะครับเรามากับเฟิร์นขาดไม่ได้เลยคือผู้ชันวิดีโอของเรานี่คือท่าเปิดตัวเหรอใช่เกินจะเตรียมไม่ได้พี่พูดดีอะวันนี้มากัน3คนเลยลองดูกันว่าตัวนี้เจ๋งยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปที่หัวลำโพงครับไปข้างในกันสิ่งแรกที่เห็นหลังจากจับ GoPro 7 นะครับคือเมนูเนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะครับที่สำคัญคือตัวใหม่เนี่ยสามารถทำ Facebook Live ได้ด้วยนะครับก็ด้วยความที่แบบว่า GoPro อ่ะใช่ป่ะมันเป็นระยะของเลนมันเป็นระยะวายให้ความยิ่งใหญ่กับฉากนั้นๆอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันก็แบบลองให้ก๊อฟไปเป็นแบบและให้เฟิร์นถ่ายดูผมคิดว่าคนที่ซื้อ GoPro เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นตากล้องเนาะก็คนธรรมดาก็ซื้อใช้กันนะครับผมเลยอยากให้เห็นการใช้งานจริงๆเลยให้เฟิร์นเนี่ยเป็นคนถือถ่ายดูครับก็ถือกันง่ายๆนะครับไม่ได้มีอุปกรณ์กันสั่นอะไรนิ่งกริปบอกเลยว่าโอ้โหตัวใหม่มันมีฟังก์ชันไฮเปอร์สมูททำให้การถ่ายวิดีโออะแบบที่เรามือสั่นอย่างเงี้ยมันจะลดการสั่นเยอะมากๆมันทำได้ดีมากๆเลยอะแม้แต่เด็กน้อยคนนี้มันก็ยังถ่ายได้อันนี้ก็เดี๋ยวลองทดสอบโหมดกันสั่นดูนะวิดีโอมันเป็นยังไงบ้างก็คือมี GoPro 2 ตัวเนาะก็เอามาชนกันอย่างนี้เลยแล้วก็ตัวหนึ่งเปิดกันสั่นตัวหนึ่งปิดกันสั่นเวลาถ่ายแล้วก็ถืออย่างเงี้ยแล้วก็เดินตามดูนะไม่ให้ตากล้องก็สามารถถือ GoPro ได้ตอนนี้ผมก็ให้เฟิร์นนะครับวิ่งตามพี่วูดดี้แบบง่ายๆนะครับเหมือนสถานการณ์จริงภาพที่ออกมานะครับทำได้ประทับใจมากๆเลยผมว่ามันเป็นระบบการสั่นแบบดิจิตอลที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาละโอ้โหต่างเยอะต่างเลยอะจะลองดูนะว่าถ่ายภาพนิ่งเป็นไงบ้างครับมันก็จะเป็นเลนส์วายหน่อยนะ GoPro อะแต่ว่าคนที่เคยชินกับว่า GoPro มันเป็นเลนส์ฟิตอายโค้งๆใช่ป่ะตัวใหม่มันมีแบบโหมดลิเนียร์อะไรเงี้ยที่สามารถปรับให้แบบทุกอย่างมันเส้นตรงเหมือนเดิมได้ละเดี๋ยวลองดู1 2 3ฟังก์ชันใหม่ของภาพนิ่งนะครับคือ Super Photo เนี่ยช่วยให้เราเก็บรายละเอียดภาพส่วนมืดและส่วนสว่างได้ดีขึ้นครับ GoPro เป็นกล้องที่เราแบบพกพาง่ายนะแล้วก็ตัวใหม่เนี่ยสามารถถ่ายแนวตั้งได้แล้วก็คือพวกอินเทอร์เฟซพวกนี้จะปรับเป็นแนวตั้งให้เราหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวลองถ่ายวิดีโอกันต่อดีกว่าเดี๋ยวไม่มีวิดีโอลง GoPro ให้เฟิร์นไปGoPro เฟิร์นมาถึงเวลาที่เฟิร์นต้องมาถ่ายวิดีโอให้บ้างแล้วโหมดต่อไปนะครับ Time Warp ถือว่าเป็นอีกโหมดไฮไลท์ของ GoPro 7 เลยครับไอโหมด Time Warp คือมันเหมาะกับการใช้กับภาพแบบไฮเปอร์แลปเว้ยก็คือเป็นการเคลื่อนที่ไปด้วยแล้วก็เร่งเวลาให้เร็วด้วยให้เฟิร์นลองเดินถ่ายดูดีกว่าเราก็ค่อยๆให้เฟิร์นนะครับเดินถ่ายบริเวณหน้าหัวลำโพงไปเรื่อยๆครับวิดีโอไฮเปอร์แลปที่ได้ออกมานะครับผมว่าเจ๋งมากเลยแต่ก่อนมันคือโหมดนี้มันยากมากอ่ะใช่เราต้องแบบเอาภาพมาทับนิ่งเดินถ่ายแล้วมาต่อกันในคอมแล้วมาปรับสมูทอีกซึ่งเดี๋ยวนี้พอมันเป็น GoPro Hero 7 แล้วมันทำให้เองอ่ะเขาเรียกมันง่ายมากอุปกรณ์ไม่ต้องถืออะไรเยอะเลยเว้ยถือแค่แบบ GoPro แค่ก็ได้ไฮเปอร์แลปแล้วใช่ก็เจ๋งนะส่วนอีกซีนะครับเราก็ให้เฟิร์นเดินจากหัวขบวนไปท้ายขบวนแค่นั้นเลยครับถือเฉยๆแล้วก็เดินธรรมดาเลยอีกข้อดีหนึ่งของ GoPro นะคือมันสามารถวางตำแหน่งแปลกๆได้อัดไว้เงี้ยแล้วเราวางพื้นได้เลยก็ได้นะแล้วก็เอามือถืออ่ะมันมาเชื่อมต่อแล้วดูมุมมันกดอย่างนี้เรคคอร์ดได้เลยนะถ้าเป็นแบบซีนเดินข้ามก็ได้ซีนนี้เราก็ถ่ายเป็นสโลโมชันนะครับ GoPro ตัวใหม่เนี่ยถ่ายได้240เฟรมพอเราเอามาสโลเนี่ยฟุตเทจธรรมดามันก็ดูเจ๋งขึ้นมาเลยครับนี่เราก็จะให้เฟิร์นถ่ายนะเป็นแบบผมกับพี่วูดดี้วิ่งไล่กันเป็นแบบสร้างเรื่องราวนิดหน่อยแล้วก็เฟิร์นค่อยๆถือกล้องแล้วก็เดินอย่างเงี้ยด้วยระบบการสั่นมันก็ทำให้แบบไม่ต้องใช้ไม้กันสั่นก็ได้เนี่ยด้วยความที่แบบว่า GoPro ภาพมันกว้างมากใช่ป่ะเราเลยต้องแบบเนี่ยถ้าสมมติเราเดินเฉยๆมันจะไม่ค่อยเห็นการเคลื่อนไหวของฉากเลยฉากนี้ก็เลยต้องมีเก้าอี้ข้างหน้านะครับทำให้ภาพเนี่ยดูมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นครับตัวนี้มันคือเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะเหมือนแต่ก่อนว่าแบบ GoPro 5 แล้วไป GoPro 6 อ่ะพัฒนานิดเดียวแต่พอ6 ไป 7ปุ๊บมันโดดแล้วแบบโอ้โหดีขึ้นเยอะอ่ะและคลิปทั้งหมดนะครับก็เอามารวมกันกลายเป็นอันนี้
จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกล้อง GoPro Hero 7 เนาะก็เหมาะกับการเอาไปท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับอย่าลืมติดตามพี่วูดดี้ได้ทาง Facebook Page Wardor ครับ IG chalis.s วันนี้ก็คอมโบ2 คนเลยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ